สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุกคนตะปายชาแนลว่าแล้วครับวันนี้พากินน้ำตกหมูครับกับของสวยนอนเก่าครับผักแกงกับมีบักทั่วโหระพาผักสลัดครับแล้วก็บักแตงครับก่อนที่แซ่บฝากกันหน่อยเลยครับมากับกดไลค์ถือใจกดแชร์ฝากกดติดตามเพราะจะเป็นกำลังใจให้คลิปหน้าต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณในไลน์ครับพี่น้องขอบคุณครับมาแซ่บกันครับกับน้ำตกหมูครับอันนี้ต้นสลัดนี่ครับรับต้นมัน
พี่น้องอิ่มแล้วครับวันนี้ แซ่บคือเก่าครับน้ำตกหมู กับผักสลัดทั่วบักแตงครับ ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องที่เขามารับชมขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ